สภาพจริงตอนนี้คือดูไม่จืดมากเลยง่วงมากขออภัยกับความหัวเน่านะคะวันนี้เนี่ยแหละเราจะไปทำผมเราจองซาลอนไว้ตอน13:30ว่าจะทำสีผมตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วก็ไม่มีเวลาหัวก็คือเป็นทูโทนละสีผมปัจจุบันจริงอันเนี้ยก็คืออันที่จริงทำตั้งแต่คลิปทำผมสีแดงนะคะแต่ว่ามีรีทัชโคนผมไป2 รอบที่นี่ก็คือใช้สีแบบกล่องย้อมแค่โคนไปร้านทำผมที่จริงจะไปวันนี้ก็เป็นอีกซาลอนที่ไอดอลไปกันนะคะซึ่งไอดอลที่เป็นเหมือนเมนหลักของซาลอนนี้เลยก็คือเอสปานาปัดกุงปัดเกมพาเลตนี้จริงซื้อมาคุ้มมากคือใช้ทุกวันจริงๆวันนี้ทำไมหน้าจริงตุยขนาดนี้ก็ไม่รู้เป็นเพราะว่าเมื่อวานจริงกินราเมงแน่เลย เมื่อวานจริงกินเป็นแบบเหมือนราเมงคลุกคลิกอะมันไม่ได้เป็นราเมงน้ำไม่ได้แห้งขนาดนั้นอร่อยมากทุกคนแต่มันอาจจะเค็มมากนะจริงวันนี้ก็เลยตุยแต่ไม่เป็นไรเมคอัพช่วยเราได้แล้วก็จะลงน้ำตาลเข้มจากพาเลตนี้ลงสีนี้หน่อยนะคะจะดูเหมือนเราขยันแต่งหน้าเลยโอ้ยมีสีสันมากมายแล้วก็ลงวิงวิงหน่อยไม่หน่อยละจริงว่ามันเริ่มทั่วไปแล้วเมคอัพเสร็จแล้วนะคะแต่คือกล้องอันเนี้ยแกงมากคือมันมองไม่ค่อยเห็นเมคอัพจริงทั้งที่ตัวจริงก็คือเมคอัพเข้มประมาณหนึ่งแล้ว มันไม่นานมานี้จริงได้รับกิฟต์เซตอันนี้มาจาก Twinings เลยทุกคนอันนี้เขาเป็นแบบว่า festive gift set นะคะตอนนี้เรายังมีเวลาเหลือเดี๋ยวจริงจะ unbox อันนี้ให้ดูนี่นะคะทุกคนคือกล่องเขาจะแบบหน้าตาแบบนี้คือแบบดูสวยหรูมากแล้วก็พอเปิดมาก็จะมีอันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นการ์ดนิดนึงคือพอเราเอาออกมาเขาก็จะเป็นตัว recipe ให้คือใครไม่รู้จะทำอะไรก็สามารถสแกน QR code นี้ได้และอันนี้เขาก็จะมีชาให้ทั้งหมด12รสนะคะคือมีทั้งแนว fruity อย่างนี้ก็มีตัวแบบที่ popular ของเขาแล้วก็มี lime green tea นะคะนี่นะคะมี blackcurrant vanilla four red fruit apple cinnamon แล้วก็ raisin lemon tea earl greyมี English breakfast แล้วก็จะมี green tea ต่างๆนะคะ green tea ของ Twining เนี่ยเขาจะมีอยู่ทั้งหมด5รสนะคะนี่นะให้ดูดีเทลกล่องเขาน่ารักมากเลยทุกคนจริงๆชา Twining ที่แบบว่ารสชาติป๊อปปูล่าที่สุดก็จะมี2อันนี้นะคะ English breakfast แล้วก็ Earl Grey อย่างที่บ้านจริงตอนนี้ก็คือมี Earl Grey อยู่เหมือนกันจริงซื้อไว้อันนี้คือถ้าใครแบบว่าชอบมี afternoon tea จะทานคุกกี้ทานขนมอะไรเงี้ย2รสนี้ก็คือเหมาะเจาะมากๆหรือถ้าใครชอบเป็นแนวแบบว่า fruity tea อะไรเงี้ยแนะนำเป็น2อันนี้นะคะก็จะมีวานิลาแล้วก็จะมีตัว four red fruitsหรือจะเป็นแบบ2รสนี้อย่างนี้ก็ได้หรือถ้าใครเป็นแฟนคลับชาเขียวแบบจริงคือ Twinings อันเนี้ยเขามีหลากหลายรสชาติมากมีอยู่5รสนะคะจะมี Pure Green Tea Green Tea Lemon Green Tea Jasmine Green Tea Mint แล้วก็ Green Tea Earl Grey นะคะปกติจริงจะมีชงตัว Pure Green Tea อย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่จริงชอบมากก็คือ Green Tea Jasmine อันนี้นะคะมันจะเป็นแบบว่าชาเขียวที่มีความแบบหอมอ่อนๆอะไรเงี้ยหอมแบบหอมจัสมินอ่อนๆซึ่งชาเขียวนี้เราก็สามารถทำแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นได้นะคะแต่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างจะหนาวเดี๋ยวจริงจะไปชงแบบอุ่นๆให้มันวอร์มร่างกายแล้วก็ refresh ร่างกายจริงนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้จริงง่วงมากเดี๋ยวเราจะไปทำอันนี้แป๊บนึงขออภัยกับแก้วชาจริงนะคะจริงมีแต่แก้วมักอันนี้ แต่ว่าปกติเวลาจริงดื่มชาเขียวเนี้ยจริงดื่มใส่แก้วใหญ่ๆจริงๆนะเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ว่าเราจะดื่มเท่าไหร่มันก็ไม่พอคือแก้วเล็กมันก็ไม่พอเข้าใจใช่ไหมสไตล์คนอเมริกาน้ำร้อนของจริงก็คือเดี๋ยวจริงจะเอาอันนี้ไปเข้าไมโครเวฟให้มันอุ่นแป๊บนึงแล้วเราก็จะใส่ถุงชาลงไปนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครอยากได้แบบเข้มมากน้อยแค่ไหนนะคะก็แช่ไว้ประมาณแบบ3นาที4นาทีอย่างนี้ก็ได้นี่ระหว่างรอชานี้เดี๋ยวจริงจะไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะคะหอมมากร่างกายอุ่นขึ้นมาเลยอะเมื่อกี้จริงหนาวอยู่
เหมือนเพียร์กรีนทีมันก็จะเป็นแบบชาเขียวเดียวๆใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันจะมีหอมมะลิแบบพอดีอ่ะมันผ่อนคลายมาก คือส่วนตัวจริงว่าอันนี้เป็นของขวัญที่น่ารักแล้วก็แบบthoughtfulมากอะเหมือนเราสามารถซื้อให้ได้ทั้งแบบคนในครอบครัวซื้อให้ได้ทั้งเพื่อนร่วมงานหรือว่าแม้กระทั่งซื้อให้ตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าข้างในคือเขามีแบบชา12รสใช่ไหมเราก็สามารถแบ่งกับคนอื่นได้ด้วยแล้วก็คนที่ได้รับเขาก็อาจจะแบบไปแบ่งกับคนในครอบครัวได้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเป็นของขวัญที่เหมาะมากสำหรับ holiday season ที่จะถึงนี้นะคะใครไม่รู้ว่าแบบไปบ้านแฟนควรเอาอะไรไปให้ดีก็อาจจะซื้อขนมแล้วก็ซื้อกิฟต์เซตชาอะไรอย่างนี้ไปให้มันก็จะดูแบบโอ้มีความแบบ thoughtful มากเลยอะไรยังไงถ้าใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆนะคะเช่น Central Food Hall Gourmet Market Flagship Store ใน Lazada แล้วก็ Shopee นะคะกล่องนี้คือราคา 1,199 บาทแต่ว่าเขาก็จะมีโปรอยู่ด้วยฉะนั้นก็รีบไปเช็คเอากันโอเคนี่จริงเปลี่ยนคอนแทคด้วยนะคะเพราะว่าเผื่อแบบมันจะเข้ากับลุคใหม่มากกว่าจริงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารีบไปกันเถอะนี่ลาโบมนะคะแล้วก็นี่เอสเปาจะร้องไห้อยู่ว่าเอาตกแกโอเคจริงสลับมากล้องสวยงามจริงๆแล้วนะคะเมื่อกี้เลือกสีไปแล้วเป็นสีที่เข้มหน่อยแต่ว่าด้วยความที่ผมจริงทำสีแดงมาเนาะจริงก็จะมีการล้างสีผมก่อนเราก็จะทำเป็น2รอบราคาก็ประมาณ10,000 กว่า귀여워. 저희 샵에 어떤 고객님 강아지인데 네. 너무 귀여워요. 애교가 너무 많아. 귀여워. อันนี้คือเจนนี่แซมนะคะเจนนี่แซม안녕하세요. 성함이 어떻게 되시죠? 찡이에요. 찡? 네. 찡? 네. 우리 찡 고객님께서 네. 톤반을 원하셨는데 애쉬 계열로 원하셨어요. 모발이 상당히 붉은기가 있는 상태라서 네, 탈색보다는 손상도가 적은 탈염으로 진행을 한 다음 톤다운을 해드리도록 하겠습니다. 네. 비포 찍었으니까 시술 들어볼까요? 네. 너무 잘하시네요. 근데 이거 제가 셀프 염색이에요. 아 정말? 네. 아니 근데 너무 얼룩 안 지게 잘하셨다. 그래서 저희 구독자분들이 따라 해봤어요. 오, 잘했다. 네. 저도 나중에 유튜버 채널 한번 들어가 봐야겠어요. 아, 부끄러워요. 유튜버 찍으신데 구독자가 좀 있으시대. 얼마나? 61만 명. 61만 명은 되게 높은 건데? 주희야 인사해 당장. 이거 생각하고 있어요. ตอนนี้สีแดงกำลังหลุดไปนะคะ 붉은색이 빠지면 어떤 색깔이 나올 거예요? 딱 빠졌을 때는 네. 그냥 갈색. 갈색. ทุกคนสรุปก็คือวันนี้นะคะเดี๋ยวจริงจะทำสีผมก็คือตอนนี้เรากำลังล้างสีผมใช่ไหมแล้วเดี๋ยวก็จะลงสีที่เป็นสีแอชเลยแล้วก็เดี๋ยวจะตัดผมด้วยแล้วก็ทำทรีทเมนต์ด้วยนะคะเอาให้หมดเลย ชิดา 붉은기가 어느 정도 빠졌습니다. 네. 보이시죠? 네. 우리야 내가 케이스 뿌린데 CMC 해줘. 네. ตอนนี้ก็ล้างสีผมเป็นรอบ2นะคะ ถ้าสมมติว่าใครทำสีแดงตามจริงแล้วก็อยากเปลี่ยนไปสีอื่นจริงต้องขอโทษด้วยนะคะ มันจะต้องล้างสีผมแบบนี้แหละ คือถ้าสมมติว่าไม่ล้างเนี่ย เวลาที่ทำสีผมปุ๊บแล้วสีมันหลุดออกมา มันก็จะมีความสีแดงอยู่เยอะหน่อย คือถ้าสมมติว่าทำสีแดงมาแล้วจะย้อมเข้มที่มันเป็นโทนแดงด้วยเนี่ยย้อมได้ แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนไปเป็นแอชเลยเป็นสีออกแบบคูลโทนอะไรเงี้ย มันจะต้องล้างสีผม
오. 와, 되게 자연스러워요. 딱 예쁜 것 같아요, 지금. 그리고 촬영 완성! 이렇게 많아요? 응. 이거랑 정말요? 다 섞어야 돼. 샴푸랑 마무리는 또 따로 있어. 오. 이씨 보이시나요? ตอนนี้กำลังทำทรีทเมนต์นะคะ เขาก็แบบว่าฉีดเลยให้อยู่ 사실 제가 배터리 좀 쳤는데 아, 갖다 놨어요. 진짜 컬러 너무 예쁘지 않나요, 여러분? 짜잔! 저는 근데 붉은색보다 이런 애쉬 느낌이 좀 더 찡한테 잘 어울리는 것 같아요. 얼굴 더 밝게. 아, 이게 더 밝아 보여요, 톤이. ตอนนี้ผมนุ่มมากทุกคนเพราะว่าเราทำทรีทเมนต์ไป 나중에 블루에도 이쁘겠다. 블루? 네. 제 구독자분들도 지금 블루 머리 보고 싶대요. 오늘 이 머리 했으니까 다음에 빠지면 블루 한번 해볼까, 우리? 네. 블루에도 예쁠 것 같아. 위에서 밑으로 살살살 말려줍니다. 상처 있으신 분들은. 말리는 것도 말리는 방법에 따라 결이 굉장히 달라 보이기 때문에 위에서 밑으로. 스티커 넣지 말고 메스티 발라서. 가르마 어디로 해줘요? 가운데? 지금 정도? 이거 있어서 가운데 할 수 없을 것 같아요. 이 정도 할까? 6대 4 정도? 앞머리 짧까 말까 아주 난 비추천. 미추천해요? 왜냐면 가르마 이쁘다? 이쁜데 음. 곱슬이 음. 잡기가 힘든 곱슬이야. 여기가 네, 보면은 꼬리가 이렇게 휘거든요. 앞머리 내리면 얘네 이 곱슬거리고 얘네 갈라지는 것 때문에 찡이 하루 종일 신경 쓸 거예요. 그래도 하고 싶다면 잘라줄 수 있어. 근데 비추천한다. 어때요? 그냥 괜찮아요? 네. 오케이. 예. 긴 하루였다. 긴 하루였어. 진짜. 근데 컬러가 너무 잘 나왔어요. 됐어요, 찡. 고생했어요. 고생했어요. 감사합니다. 짠, ทุกคนผมเบาลงเยอะแล้ว ดูมีความเป็นสาวหน้าหนาวแล้วไหมแต่คือไม่เห็นหน้าตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่าหนาวแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกัน ทุกคนอย่างแรกที่จริงกลับมาถึงบ้านจริงก็ถอดแมสใช่ป่ะแล้วส่องกระจกแล้วก็คือแบบนี่เป็นใครเนี่ยรู้สึกไม่เหมือนตัวเองเลยอะคือสีผมเนี่ยมันจะมีความแบบเป็นแอชนะคะมันจะเทาๆหน่อยแต่ว่าถ้าโดนแสงบางแสงมันก็อาจจะดูเป็นแบบสีเขียวบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ปลายผมมันจะมีความแดงนิดนึงเพราะว่าเหมือนความแดงมันก็ยังมีติดสีผมจริงบ้างแต่อันนี้ก็ถือว่าเขาแบบ
ทำได้ดีมากๆนะคะเพราะว่าผมจริงไม่เสียเลยแล้วก็ผมนุ่มมากเนื่องจากทำทรีทเมนต์ไปซึ่งถ้าถามว่าราคาเท่าไหร่นั้น อันนี้ก็เป็นการทำผมที่แพงที่สุดในชีวิตจริงเลยทั้งหมดมัน 495,000 วอนนะคะก็น่าจะประมาณเกือบ15,000ประมาณ14,000มั้งก็แพงมากอยู่แต่ว่าก็เข้าใจได้เพราะว่าการทำผมที่เกาหลีคือราคามันแพงกว่าที่ไทยอยู่แล้วจริงๆราคาตัดผมประมาณ1,000หรืออะไรอย่างงี้มั้งแต่ว่าวันนี้เขาเซอร์วิสให้นะคะเนื่องจากจริงทำเยอะแยะมากมายแล้วก็ผมจริงมันจะดูแบบบางลงกว่าเดิมเพราะว่าเขาสไลด์ไปนะคะโอ๊ยอันนี้นะคะจริงเสร็จค่ะตั้งกล้องให้ละอ่ะดูเชี่ยโอเคแล้วนี่ก็เป็นวล็อก1 วันที่ยาวนานของจริงนะคะวล็อกมันอาจจะดูไม่ยาวมากแต่ว่าจริงนั่งอยู่ในซาลอนตั้งแต่13:30จริงกลับมาถึงบ้านทุ่มกว่ายังไงก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วยนะคะชอบแล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย